การละครั้งหนึ่งราวรัชสมัยฟาโรห์เซติที่1ประมาณ 1,290 ถึง 1,279 ปีก่อนคริสตกาลทารกน้อยเพศหญิงนามว่าเบนเทรชิตมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยได้ถือกำเนิดขึ้นแม่ของเธอเป็นแม่ค้าผักและพ่อของเธอเป็นทหารในรัชสมัยของฟาโรห์เซติที่1เมื่อเธออายุได้3 ขวบแม่ของเธอเสียชีวิตลงและเธอถูกนำมาวางไว้ในวิหารของคอมเอลซุนตานเพราะพ่อของเธอไม่สามารถเลี้ยงดูเธอได้ที่นั่นเธอได้รับการเลี้ยงดูให้เป็นนักบวชหญิงเมื่อเธออายุครบ12 ปีมหาปุโรหิตถามเธอว่าเธอต้องการออกไปสู่โลกภายนอกหรือจะอยู่ต่อและรักษาพรหมจรรย์เพื่ออุทิศตัวแก่เทพเจ้าเนื่องจากความไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้และไม่มีทางเลือกอื่นที่เป็นไปได้เธอจึงปฏิญาณตนเป็นนักบวชในช่วง2 ปีถัดมาเธอได้รับบทบาทการแสดงละครประจำปีเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพของโอซิริสซึ่งเป็นบทบาทที่เฉพาะนักบวชหญิงพรหมจารีที่อุทิศตัวให้กับไอซิสเท่านั้นที่จะสามารถแสดงได้และแล้ววันหนึ่งฟาโรห์เซติที่1ได้ดูเธอทำการแสดงเยี่ยมเยียนและมีโอกาสพูดคุยกับเธอทั้งคู่กลายเป็นคู่รักกันและทำการกินห่านดิบซึ่งเป็นคำศัพท์ของอียิปต์โบราณที่เปรียบเทียบได้กับกินผลไม้ต้องห้ามมหาปุโรหิตคาดคั้นเอาคำตอบจากเธอด้วยการกักขังและการใช้กำลังเธอปฏิเสธเรื่อยมาจนในที่สุดเมื่อเบนเทรชิตตั้งครรภ์เธอได้บอกมหาปุโรหิตว่าใครเป็นพ่อของเด็กในครรภ์มหาปุโรหิตแจ้งให้เธอทราบว่าเธอได้รู้ความผิดต่อเทพีไอซิสอย่างร้ายแรงจนอาจต้องโทษถึงประหารชีวิตเป็นโทษสูงสุดในการพิจารณาคดีเธอไม่เต็มใจที่จะเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวนี้และไม่ต้องการให้ฟาโรห์เซติที่1อันเป็นที่รักแปดเปื้อนต่อสาธารณชนของพระองค์เองเธอจึงเลือกฆ่าตัวตายแทนที่จะขึ้นศาลไต่สวนความผิดนี้วันเวลาผ่านไปกว่า 3,000 ปีดวงจิตแห่งเบนเทรชิตนักบวชหญิงผู้เสียสละเพื่อความรักได้กลับชาติมาเกิดใหม่ณเมืองแบล็กฮีทลอนดอนประเทศอังกฤษในปีค.ศ. 1904โดยเธอมีชื่อว่าโดโรธี หลุยส์ อีดีเมื่ออายุได้3 ขวบเด็กหญิงโดโรธีประสบอุบัติเหตุตกบันไดเหตุการณ์คราวนั้นสาหัสจนแพทย์ลงความเห็นว่าเธอได้เสียชีวิตลงแล้วเพียงไม่นานเธอได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเป็นปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นั้นเธอเริ่มมีอาการแปลกไปชอบเรียกร้องให้พาเธอกลับบ้านทั้งที่เธออยู่บ้านของเธอเองสำเนียงการพูดของเธอเริ่มเปลี่ยนไปโดยมีสำเนียงต่างชาติผสมอยู่หลังจากนั้นไม่นานเด็กหญิงโดโรธีไม่ได้รับอนุญาตให้ไปโรงเรียนวันอาทิตย์อีกเลยซึ่งมีกิจกรรมหลักคือการเข้าโบสถ์ด้วยสาเหตุที่เธอชอบนำเอาศาสนาคริสต์ไปเปรียบเทียบกับศาสนาอียิปต์โบราณซึ่งเป็นการนับถือเทพเจ้าและไม่ใช่ศาสนาในที่สุดเธอได้ถูกเชิญออกจากโรงเรียนหญิงด้วยเหตุผลที่เธอไม่ยอมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเธออายุได้27 ปีเธอได้พบและแต่งงานกับสามีของเธอนามว่าอิหม่ามอับเดลเมกิตชาวอียิปต์มีอาชีพเป็นครูปี 1931 เธอได้ย้ายถิ่นฐานไปยังอียิปต์พร้อมสามีเมื่อเดินทางถึงแผ่นดินอียิปต์ก้าวแรกที่ได้สัมผัสลงบนผืนดินเธอร้องไห้แล้วจูบลงบนผืนดินแล้วจึงเอ่ยว่าในที่สุดเธอก็ได้กลับมายังบ้านที่แท้จริงของเธอมีลูกชาย1 คนให้ชื่อว่าเซติหลังจากนั้นชื่อของเธอจึงกลายเป็นออมเซติหมายถึงแม่ของเซติซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตามปกติของชาวอียิปต์จะเรียกแม่แล้วตามด้วยชื่อลูกคนโตและในปี 1935 เธออย่าขาดจากสามีเธอมักมีงานเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ทางจิตและวิญญาณที่เดินทางออกนอกร่างกายอยู่เป็นประจำทำให้ไปรบกวนความเป็นอยู่กับระดับสถานะทางครอบครัวสามีที่มีสถานะความเป็นอยู่ในระดับสูงอยู่ไม่น้อยหลังจากนั้นเธอได้ย้ายไปอยู่นัสลัตอันซัมมานใกล้กับพีระมิดกีซ่าส่วนลูกชายของเธอคาดว่าอยู่กับผู้เป็นพ่อเธอได้ทำงานที่กรมโบราณคดีเป็นเลขานุการและช่างเขียนแบบเป็นพนักงานหญิงคนแรกของกรมโบราณคดีความรู้ความสามารถของเธอช่วยเหลือนักวิชาการชาวอียิปต์ได้มากเธอได้พัฒนาฝีมือจนกลายเป็นช่างเขียนแบบชั้นยอดและเป็นนักเขียนที่มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นเรียงความบทความตำราและหนังสือบรรดานักวิชาการอียิปต์วิทยาและโบราณคดีได้รับความช่วยเหลือจากเธอในหลายๆด้าน
ไม่ว่าจะเป็นการแปลความอักษรฮีโรกริฟการวาดภาพการตรวจสอบเอกสารการขุดค้นทางโบราณคดีต่างๆรวมถึงการให้ข้อมูลทางการขุดค้นที่บางกรณีนักโบราณคดีไม่สามารถหาคำตอบได้เธอได้สร้างคุณูปการให้แก่วงการอียิปต์วิทยาและโบราณคดีอย่างมากมายเมื่อเธออายุได้52ปีเธอได้ย้ายไปตั้งรกรากที่อาราเบตอาไบดอสในขณะที่เธอทำงานในเมืองอาไบดอสนั้นเธอประสบความสำเร็จในการแปลอักษรภาพจำนวนมากในวิหารอาไบดอสส่วนภายในวิหารที่เมื่อครั้งยังเด็กเธอได้เคยพูดไว้ก็มีการค้นพบตรงบริเวณที่เธอเคยบอกไว้เช่นกันด้วยความสามารถและความอุตสาหะของเธอทำให้กรมโบราณคดีตัดสินใจยกเว้นกฎเกณฑ์อายุเกษียณและอนุญาตให้เธอทำงานต่อที่อาไบดอสต่อไปอีกจนกระทั่งเธอเกษียณอายุในปี 1969 เธอได้รับอนุญาตให้เป็นไกด์นำเที่ยววิหารแห่งเซติอย่างถูกต้องและชื่อเสียงของเธอก็โด่งดังไปทั่วโลกหลายครั้งที่เธอช่วยเหลือบรรดากลุ่มงานขุดค้นทางโบราณคดีได้สำเร็จเป็นการช่วยเหลือจากวิญญาณของฟาโรห์เซติที่ 1ที่เธอได้อ้างถึงบ่อยครั้งหนึ่งเธอได้พูดคุยกับเซติที่ 1และเสนอที่จะทำลายชีวิตของตัวเธอเองเพื่อเดินทางสู่โลกแห่งวิญญาณเพื่อไปอยู่กับเขาแต่เขาได้ห้ามไว้อย่างเด็ดขาดและมีอาการโกรธเป็นอย่างมากที่เธอคิดแบบนั้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอไม่เคยคิดทำร้ายตัวเองอีกเลยตลอดระยะเวลาที่เธอพำนักอยู่ในอาไบดอสนั้นเธอยังคงทำพิธีบูชาเทพโอซิริสและเทพีไอซิสด้วยขนบธรรมเนียมแบบอียิปต์ดั้งเดิมที่ได้หายสาบสูญไปจนหมดแล้วเธอปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามช่วงเวลาต่างๆของปีและได้ทำการเขียนปฏิทินวันเวลาแห่งการทำพิธีกรรมโบราณนี้ขึ้นมาใหม่เธอเลือกใช้ชีวิตที่แสนธรรมดาที่เมืองอาไบดอสจวบจนเธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2524 ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเธอได้เตรียมหลุมฝังศพส่วนตัวของเธอที่เธอได้เตรียมไว้ตรงตามแบบอย่างอียิปต์โบราณทุกประการภายในสวนบ้านของเธอแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ได้ปฏิเสธไม่อนุญาตให้ฝังร่างของเธอในบริเวณที่เธอเตรียมไว้ได้ร่างไร้ลมหายใจของเธอจึงถูกนำไปฝังไว้ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีเครื่องหมายใดๆหันหน้าไปทางทิศตะวันตกในทะเลทรายนอกคอปติกประเด็นการระลึกชาติของเธอยังคงเป็นที่ถกเถียงในบางกลุ่มถึงความเป็นไปได้ในทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ที่ออกมาในแง่ลบพูดถึงความบกพร่องทางร่างกายและจิตใจเช่นเกิดภาวะความทรงจำเทียมหรือ false memory ภาวะหลงผิดหรือ delusion ภาวะบุคลิกภาพแยกหรือ dissociative identity disorder หรือแม้กระทั่งความผิดปกติทางระบบประสาทแต่ถึงอย่างนั้นทฤษฎีเหล่านี้ก็ไม่สามารถลบล้างคุณประโยชน์และคุณูปการอันใหญ่หลวงที่ออมเซติได้ให้ไว้แก่วงการโบราณคดีของอียิปต์และอียิปต์วิทยาอย่างมากมายเรื่องราวและผลงานของเธอมีมากมายจนไม่สามารถนำมาขยายความได้ทั้งหมดเอกสารและเนื้อหาทุกชิ้นได้รับการรับรองและการยืนยันถึงความถูกต้องทุกประการของรายละเอียดแล้วคุณล่ะคะคิดอย่างไรกับออมเซติอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ